Good morning นะคะทุกคนเนื่องจากคลิป self care ของเราได้รับความสนใจแบบล้นหลามแล้วคนก็ให้ฟีดแบ็กกันมาดีมากฉะนั้นวันนี้จริงก็กลับมาพร้อมกับคลิป self care อันใหม่นะคะถ้าใครยังไม่เคยดูคลิป self care ก่อนหน้านี้ของจริงแนะนำให้ไปดูนะคะจริงมี playlist ไว้หัวข้อเยอะมากทุกคนดูแลเล็บดูแลผิวดูแลผมสุขภาพจิตวิธี glow up อะไรอย่างเงี้ยคือมีครอบคลุมอย่างล่าสุดจริงทำเรื่องดูแลหุ่นออกกำลังกายไปดูเพลินๆกันได้ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดการความเครียดกันนะคะพูดถึงหนังสือให้ดูฮอลหนังสือที่จริงมีอยู่ตอนนี้แล้วก็ mindset ต่างๆนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวันกันเถอะมาเริ่มด้วยการทาสกินแคร์กันนะคะคลิปที่แล้วจริงพูดถึงเรื่องอายุจริงแล้วก็การดูแลตัวเองของจริงในวัย20ที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ทุกคนจะบอกว่าจริงมีสิ่งที่เพิ่งเรียนรู้มาใหม่เหมือนกันว่าพอคนเราอายุเยอะขึ้นมันจะมีสิวที่เรียกว่า adult acne เหมือนตอนที่เราวัยรุ่นเนี่ยสิวก็จะขึ้นอยู่จุดหนึ่งแล้วพออายุเยอะขึ้นสิวมันจะไปขึ้นอีก area หนึ่งมันจะมาตอนอายุเริ่มขึ้นเลข3ทุกคนแล้วตอนแรกจริงก็แบบเรายังไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยแล้วพอหาข้อมูลวันนั้นวันต่อมาสิวจริงขึ้นบริเวณที่เขาบอกว่าเป็น adult acne เลยเดี๋ยวจริงจะอธิบายเพิ่มเติมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูแลผิวก่อนนะคะวันนี้จริงจะใช้เป็นเซรั่มตัวใหม่จากเวชสำอาง Bioderma เป็นเซรั่มจัดการปัญหาสิวริ้วรอยแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนตัวนี้เลย Bioderma Sebium Serum เนื้อเซรั่มเขาจะใสๆแล้วก็บางเบาแบบนี้นะคะซึมเข้าผิวไวมากทาไปแล้วไม่ทิ้งความมันแต่เขาจะให้ความชุ่มชื้นผิวด้วยพออายุขึ้นเลข3เนี่ยนอกจากจะมีปัญหา adult acne ที่ต้องกังวลแล้วยังมีเรื่องริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนนะคะสิวผู้ใหญ่กับสิวเด็กเนี่ยมันจะต่างกันนิดหน่อยนะคะตอนที่เรายังเด็กเนี่ยสิวจะขึ้นบริเวณ T zone ซะส่วนใหญ่นะคะแต่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยบางคนจะเจอปัญหาสิวอุดตันสิวอักเสบมันจะขึ้นบริเวณข้างแก้มคางขากรรไกรก็จะทิ้งรอยสิวไว้มากมายแล้วก็เกิดเป็นริ้วรอยอีกซึ่งตัว Bioderma Sebium Serum เนี่ยก็จะจัดการทั้งปัญหาสิวรอยสิวแล้วก็ริ้วรอยแบบตรงสาเหตุเขาจะใช้หลัก Ecobiology นะคะก็คือจะแก้ปัญหาแบบตรงจุดโดยไม่เสียสมดุลผิวตามสไตล์ Bioderma เลยสิวเนี่ยบางทีเกิดจากน้ำมันหรือซีบัมผลิตมากเกินไปจนข้นหนืดแล้วไปอุดตันรูขุมขนกลายเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบนะคะซึ่ง Sebium Serum ตัวนี้เขามีสิทธิบัตรเทคโนโลยี Fluid Active ไปลดความหนืดของน้ำมันในรูขุมขนแล้วก็มี Salicylic Acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวจัดการปัญหาสิวแบบตรงจุดและตัวนี้เขามี Hyaluronic Acid ที่เป็นโมเลกุลเล็กนะคะก็จะซึมลึกเข้าผิวมีอะเซทิลกลูโคซามินที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวช่วยเร่งการสร้างไฮยาในผิวทำให้ผิวดูอิ่มฟูขึ้นรูขุมขนกระชับเล็กลงริ้วรอยก็จะดูตื้นขึ้นหลังใช้ตัวนี้จะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วเขาชุ่มชื้นยาวนาน8ชั่วโมงและเซรั่มก็ซึมเข้าผิวดีนะคะไม่รบกวนเมคอัพแต่ใดๆคือเขาแนะนำให้ใช้ติดต่อกัน1 เดือนขึ้นไปนะคะเพราะสิวจะเกิดใหม่น้อยลงสิวที่มีอยู่ก็ลดลงรอยดำรอยแดงจางลงปัญหารูขุมขนปัญหาริ้วรอยก็ดีขึ้นจริงๆก่อนหน้านี้ลายซีเบียมของ Bioderma เขาก็มีตัวดังๆหลายตัวนะคะเช่นตัว Sebium Pore Refiner ที่คนผิวมันเลิฟกันมากๆตัวนั้นจะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ทำให้ผิวมันน้อยลงส่วนอีกตัวก็จะมี Sebium Sensitive นะคะอันนั้นก็จะเหมาะสำหรับคนผิวมันขาดน้ำแล้วก็ผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวส่วนตัว Sebium Serum อันนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้ประจำนะคะทาไปแล้วไม่ได้รู้สึกแสบผิวอะไรนะคะสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยใครเป็นสิวพลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวจริงใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปยังไงก็ไปเช็คกันได้เลยถ้าวันไหนจริงรู้สึกว่าตัวเองหน้าแห้งหรือว่าวันนั้นจะอยู่ห้องแอร์อะไรเงี้ยจริงก็จะใช้เป็นกันแดดเนื้อครีมอันนี้เดี๋ยวจริงจะแต่งหน้าเบาๆนะคะจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จริงจะเบาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราอยากให้ทุกอย่างดู refresh เนาะแล้วก็ระหว่างแต่งหน้าจริงก็จะพูดถึงเรื่องการจัดการความเครียดคือเห็นหน้าจริงแบบเนี้ยจะบอกว่าเมื่อคืนแล้วก็วันก่อนเนี้ยจริงก็เครียดมากเหมือนกันนะเหมือนร่างกายเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวแหละที่สังเกตได้ว่าตัวเองเครียดเพราะว่าปวดหัวความคิดไม่แล่นแต่อันนี้ยังถือว่าเบาเพราะว่าช่วงที่จริงอยู่เกาหลีมีช่วงที่เครียดมากๆจนแบบอันนั้นน้ำหนักลดแล้วก็รู้สึกอึดอัดแบบคิดอะไรไม่ค่อยออกจริงๆเวลาที่คนเราเครียดเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลปล่อยออกมานะคะหลั่งออกมาซึ่งซิมตอมที่บ่งบอกว่าเรามีคอร์ติซอลสูงเนี่ยแต่ละคนอาการอาจจะไม่เหมือนกันอย่างแรกที่จริงเป็นนะคะก็คือ brain fog ความคิดไม่แล่นคิดอะไรไม่ค่อยออกอันนี้มันก็ค่อนข้างจะ common แล้วบางคนก็อาจจะไม่อยากอาหารหรือว่าบางคนก็ overeat เป็นแบบ stress eating ไปเลยแต่ที่เขาบอกกันก็คือความเครียดมันสามารถทำให้อ้วนลงพุงได้นะคะนอกจากนั้นไม่พอความเครียดสามารถทำให้หน้าบวมได้แบบบางทีคือตาบวมรู้สึกตึงๆบางคนมีปัญหากับการนอนก็จะแบบนอนกรนนอนละเมอนอนไม่หลับจากประสบการณ์จริงสิ่งที่จริงทำแล้วมันช่วยลดคอร์ติซอลลดฮอร์โมนความเครียดได้แบบเห็นผลมากจริงคือการเดินเล่นนะคะออกกำลังกายเบาๆเดินลู่วิ่งสัก20 นาทีอย่างเงี้ยร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เราแบบรู้สึกมีความสุขจริงจำไม่ได้แล้วว่าฮอร์โมนชื่ออะไรเพราะว่าฮอร์โมนร่างกายเราเยอะเหลือเกินคนก็เลยจะแนะนำให้เราแบบ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอมันไม่ใช่แค่สุขภาพกายที่แข็งแรงหัวใจที่แข็งแรงแต่ว่ามันช่วยลดความเครียดด้วยแล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็คือเจอแสงแดดบ้างแบบออกไปเจอแสงแดดหน่อยรับวิตามินดีเพราะว่าการขาดวิตามินดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่กระดูกนะคะแต่ว่าซิมตอมที่มันรีเลทก็คือร่างกายอ่อนแอง่ายเป็นซึมเศร้า depression ผมร่วงไม่อยากอาหารแล้วก็ป่วยง่ายซึ่งจริงๆเนี่ยจริงก็น่าจะขาดวิตามินดีเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะแบบหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็เราทากันแดดอะไรอย่างนี้อีกฉะนั้นคุณหมอที่จริงรู้จักส่วนใหญ่ก็คือจะทานวิตามินดีเสริมนะคะอย่างที่เขาบอกว่าบางประเทศที่หน้าหนาวแล้วก็ไม่ค่อยมีแสงแดดอะไรเงี้ยคนก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าด้วยฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้แบบอารมณ์มันค่อนข้างจะดาวรู้สึกไม่สดใสไม่เฟรชอะไรอย่างนี้ก็ลองเปลี่ยนเวลาตื่นให้เช้าขึ้นแล้วก็เจอแสงแดดบ้างนะคะรับแดดอ่อนๆยามเช้าก็พอนะคะสำหรับจริงคือจริงชอบการเดินเล่นที่สุดแหละตอนที่อยู่เกาหลีบางทีจริงเครียดรู้สึกอึดอัดมากๆจริงก็ออกไปเดินตอนแบบ2 ทุ่ม3 ทุ่มกลับมาคือสมองแล่นเลยแต่ว่าพออยู่ไทยมันออกไปเดินข้างนอกค่อนข้างจะยากหน่อยจริงก็เลยเดินลู่ที่บ้านนะคะอย่างตอนนี้จริงก็ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็รู้สึกว่ามูดตัวเองดีขึ้นบางทีความเครียดเรามันไม่ได้เกิดจากแค่ความคิดแต่ว่ามันเป็นเคมีในร่างกายอะไรเงี้ยการแบบเดินเล่นเจอแสงแดดทานอาหารดีๆพักผ่อนดีๆมันก็จะไปช่วยบาลานซ์ฮอร์โมนในร่างกายไม่ให้เราเครียดมากเกินไปแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือสัมผัสกับธรรมชาติบ้างนะคะธรรมชาติมันมีพลังของการแบบฮีลลิ่งอย่างจริงเองก็ไม่ได้เป็นประเภทที่จะไปแคมปิ้งปีนเขาเดินป่าอะไรขนาดนั้นแต่จริงจะเอนจอยกับดอกไม้อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะมีสีเขียวในบ้านบ้างมันก็จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าบ้านจริงอย่างนี้ก็คือมีต้นไม้หลายต้นเหมือนกันก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะบางทีเราอาศัยอยู่ในเมืองอยู่ในห้องอย่างเดียวมันเจอแต่แบบแสงสีฟ้าเราก็ควรจะไปรีคอนเนคกับธรรมชาติบ้างนะคะแล้วก็เรื่องการ relocate ก็เป็นอีกสิ่งที่สามารถทำให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้นเราอาจจะไม่ต้องแบบย้ายประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานการอ่านหนังสืออย่างถ้าสมมุติปกติเราทำอะไรที่บ้านเราก็อาจจะไปทำที่คาเฟ่หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนสถานที่จริงๆก็จัดห้องนะคะอีกสิ่งที่จริงชอบมากก็คือการออกไปเที่ยวนะคะหรือแม้กระทั่ง staycation อะไรเงี้ยมันก็ช่วยเพิ่มพลังชีวิตได้ประมาณนึงนะแต่ก่อนจริงไม่เข้าใจเลยว่าทำไมบางคนชอบ staycation มันก็แค่แบบไปนอนโรงแรมอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราเจอโรงแรมที่บรรยากาศดีๆแล้วเราได้รู้สึกเหมือนเราพักผ่อนในสถานที่ใหม่ๆมันก็ช่วยฮีลจิตใจได้ดีขึ้นนะคะแต่การฮีลจิตใจอะไรอย่างนี้มันก็คือแค่ช่วยลดความเครียดมันไม่ได้ช่วยทำให้ปัญหาหายไปปัญหามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมฉะนั้นเราก็อย่าลืมหาทางแก้ปัญหาด้วยตอนเด็กจึงเป็นคนที่จมอยู่กับความเครียดเยอะมากโตขึ้นมาแล้วก็ได้เจอคนรอบตัวที่มีพลังบวกมีมุมมองที่หลากหลายให้คำแนะนำดีอะไรเงี้ยจริงก็รู้จักกับการจัดการความเครียดมากขึ้นจริงก็ดู YouTube ดูหนังอะไรต่างๆที่มันช่วยฮีลจิตฮีลใจการอ่านหนังสือก็คือช่วยได้เยอะมากจริงๆนะคะปกติจริงจะแนะนำหนังสือใน IG Story แล้วจริงก็ใส่ไปในไฮไลท์ให้ถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านดูได้นะคะบางช่วงอายุเราอาจจะไม่ได้ถูกล้อมรอบไปด้วยคนที่มี mindset ดีหรือว่าคนที่ให้คำปรึกษาดีสิ่งที่เราสามารถพึ่งได้คือหนังสือดีๆนะคะจริงสามารถพูดได้เลยว่าจริงโตมาพร้อม YouTube แล้วก็หนังสือถ้าใครไม่ถนัดอ่านหนังสือก็อาจจะแบบฟังพอดแคสต์หรือว่าดูคลิปใน YouTube ที่เขาสรุปหนังสือก็ได้นะคะแต่การอ่านหนังสือมันจะ effective ก็ต่อเมื่อเราเอาไปปฏิบัตินะคะบางคนอ่านหนังสือเป็น10 เล่มแต่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เอาสิ่งที่เรียนรู้จากหนังสือไปปฏิบัติบางอย่างที่เราอ่านมันอาจจะแบบเป็นการเปลี่ยน mindset ซึ่งการเปลี่ยน mindset อะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ถ้าเราพยายามเราค่อยๆปรับ mindset ตัวเองอะมันจะเห็นผลในระยะยาวจริงๆก็จริงๆการมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ทำให้เราสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะพอเราเหนื่อยๆได้กอดหมากอดแมวลูบหัวเขาอย่างเงี้ยแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วจริงๆแต่ถ้าจะเลี้ยงสัตว์อะไรงี้ก็ต้องดูด้วยว่าเราพร้อมที่จะเลี้ยงสัตว์ไหมไม่ใช่ว่ารับมาแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลเลี้ยงทิ้งๆคว้างๆหรือแบบอย่างข่าวล่าสุดที่แบบทำร้ายสัตว์เลี้ยงตัวเองอย่างเงี้ยอันนั้นคือไม่ได้เลยการกำจัดความเครียดคือมีหลายวิธีมากจริงเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็วนลูปกับการแบบเจอปัญหาใหม่ๆแก้ปัญหาหรือว่าเจอปัญหาซ้ำๆแล้วก็แก้ปัญหาอีกมันเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนเด็กๆจริงก็งอแงเนาะแบบเฮ้ยปัญหาใหม่มาอีกแล้วแต่พอนึกไปนึกมาเฮ้ยชีวิตเรามันวนลูปจริงๆแล้วอายุไขมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ว่าเกิดมา20 ปีแล้วก็หรือว่าเกิดมาอายุ30แล้วก็อะไรอย่างนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่บนโลกนี้ไปถึง100 ปีไหมแต่ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามปัญหามันก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการความเครียดตัวเองแล้วก็มี mindset กับการแก้ปัญหายังไงบางทีเราอาจจะนึกทางออกของปัญหานี้ไม่ได้เพราะว่าเรากำลังมีฮอร์โมนความเครียดเยอะอยู่ก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองสมองตันมากลองเอาวิธีลดระดับความเครียดที่จริงแนะนำไปใช้ดูเพราะว่าพอสมองปลอดโปร่งบางทีเราก็มองเห็นทางออกของปัญ
ปัญหานั้นชีวิตมันคือการเติบโตพอจริงเจอคนที่แบบ mindset ดีแล้วเป็นคนที่ passionate มากๆเป็นนักสู้มากๆก็เลยเรียนรู้ว่าปัญหามันมีไว้ให้แก้บางทีชีวิตสงบสุขไปมันก็น่าเบื่อนะคะก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่แบบรับมือกับปัญหาแทนที่จะหนีปัญหาทุกวันนี้จริงแค่นึกถึงว่าเราอายุขนาดนี้แล้วเพื่อนเราบางคนมีลูกแล้วถ้าเรายังทำตัวงงแงงเป็นเด็กไม่กล้าเผชิญปัญหาในอนาคตถ้าเรามีครอบครัวมีลูกเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่หนีปัญหาหรอก็ไม่ใช่เราก็ต้องโตอันนี้ทาลิปมันนี่เราก็จะให้ดูอันนี้คือน้องคนดูให้มานะคะช้านี่นะคะเมคอัพเบาๆเบาของจริงทุกคนดูแล้วก็บางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดมากๆแล้วความคิดฟุ้งซ่านมากจริงสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถทำได้ก็คือการนอนนะคะบางทีนอนปุ๊บตื่นมากลายเป็นว่าที่เราเครียดเมื่อวานมันไม่ใช่อะไรเลยเราแค่แบบ overthink เฉยๆบางทีเคมีสมองมันอาจจะเล่นอะไรกับเราอะไรเงี้ยการพักผ่อนที่ดีก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้จริงเพิ่งทำมุมไว้นั่งทำงานไว้อ่านหนังสือของจริงนะคะก่อนหน้านี้มันรกมากแต่จริงแบบอยากมีมุมที่ดูแล้วรู้สึกผ่อนคลายก็เลยจัดมุมนี้มาไว้จะทัวร์ให้นะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำหนังสือกันให้ดูอันนี้นี่จริงเพิ่งซื้อมานะมันไม่ใช่พร็อพที่แบบตกแต่งห้องอย่างเดียวมันคือหนังสือจริงๆแล้วมันแพงมากเลยอะแบบเล่มละ700แต่เหมือนมันเป็นภาพแล้วก็คอนเทนต์ใดๆอย่างนี้อันนี้คือ The Art of Feeling Better แล้วก็อันนี้เป็น You Deserve the Whole World อันนี้ก็น่ารักมากเหมือนกันแต่ก็ราคาสูงเพราะมันเป็นภาพ Your voice is needed despite what you have been told คนเราควรมีเสียงเป็นของตัวเองต่อให้ใครจะพูดยังไงก็ตามแต่เราก็ควรจะยืนหยัดเพื่อตัวเองเหมือนกัน You are so special understand that there will never be another you ทุกคนมีความพิเศษในตัวของตัวเองนะคะแล้วมันไม่สามารถมีใครมาทดแทนตัวเราได้ Everything you need is already within you เป็น2เล่มที่แบบน่ารักมากจึงยังไม่ได้มีเวลาอ่านทั้งเล่มนะคะซื้อมาแล้วก็วางตกแต่งตรงนี้ไว้เพื่อวันไหนมีเพื่อนมาบ้านแล้วเขาอยากฮิวจิตฮิวใจก็จะให้เขานั่งอ่านแต่จริงๆแล้วจริงก็ไม่ได้เอาเพื่อนคนไหนมาแต่การที่จริงถ่ายแบบนี้ก็แปลว่าคนดูก็เหมือนเพื่อนจริงที่มาบ้านตอนนี้ปะในส่วนของหนังสือที่จริงเพิ่งอ่านจบนะคะช่วงนี้จริงมีเวลาอ่านหนังสือน้อยก็เลยอ่านไปแค่เล่มเดียวก่อนหน้านี้จริงอ่านไปแบบ 6-7 เล่มมั้งอันนี้ก็คือป้ายยาไปใน IG Story แล้วแต่เผื่อใครยังไม่เห็นก็จะแนะนำให้ฟังว่าอันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำธุรกิจของบริษัทญี่ปุ่นนะคะถ้าเราดูแบรนด์ต่างๆธุรกิจต่างๆของหลายๆประเทศจะเห็นได้ว่าบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอายุยืนมากนะคะแบบ30 40 50หรือว่า100 ปีซึ่งจริงก็สงสัยไงว่าเขาทำได้ไงเพราะว่าช่วงนี้ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงไปคือเยอะมากๆซึ่งผู้เขียนเล่มนี้เขาเป็นด็อกเตอร์คนไทยนะคะที่จบที่มหาวิทยาลัยโกเบที่ญี่ปุ่นปริญญาตรีโทเอกฉะนั้นเขาก็เลยมีอินไซต์ของบริษัทที่ญี่ปุ่นแล้วก็อินไซต์ culture ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วเขายกตัวอย่างเยอะมากนะคะจริงชอบมากที่เขามี case study เยอะหนังสือเขาชื่อว่า Rinen นะคะ Rinenเป็นคำศัพท์ที่แปลว่าแบบปรัชญาหรือว่ามิชชั่นแล้วก็วิชั่นที่บริษัทใช้ในการรันธุรกิจนั้นนะคะแต่ก่อนจริงจะอ่านแค่หนังสือภาษาอังกฤษที่แบบฝรั่งเขียนแต่ว่าช่วงนี้จริงจะอ่านให้หลากหลายมากขึ้นนะคะอ่านจากหนังสือคนไทยเขียนคนญี่ปุ่นเขียนคนเกาหลีเขียนเพราะว่ามันจะได้ช่วยเปิดมุมมองหลายๆอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้ culture ของประเทศอื่นที่เราไม่ได้คุ้นเคยขนาดนั้นจริงๆก็ชอบเรื่องนี้นะคือมันอ่านไม่เครียดแล้วก็เราได้อินไซต์อะไรหลายอย่างบางอย่างก็รู้สึกว่ามันอาจจะแอพพลายกับประเทศไทยไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่านิสัยคนไทยนิสัยคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นแต่ศึกษาไว้ก็ดีนะคะเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหนังสืออื่นๆที่ซื้อมาแล้วยังไม่มีเวลาอ่านจริงๆมีหลายเล่มมากๆนะคะแต่จริงจะยกมาสักประมาณหนึ่งให้ดูหนังสือคุณโจมาโลนนะคะเมื่อไม่นานมานี้จริงได้มีโอกาสเจอคุณโจมาโลนตัวจริงเสียงจริงแล้วก็เลยได้รู้ชีวประวัติของเขาว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะมากพอได้เจอตัวจริงได้ฟังเรื่องราวเขาแล้วเขาถือหนังสือเล่มนี้อยู่จริงก็เดินไปที่คิโนะแล้วก็ซื้อมาเลยนะคะเพราะว่าคุณโจมาโลนเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่ก่อตั้งแบรนด์น้ำหอมโจมาโลนเนาะแต่พอเขาทำไปได้สักพักเนี่ยคือบริษัท Estée Lauder เขาก็ซื้อโจมาโลนไปแล้วก็คุณโจมาโลนเนี่ยเขาค้นพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะแล้วเขามีเวลาเหลือในการใช้ชีวิตอยู่แค่9 เดือนเขาก็เลยลาออกเพื่อไปทำคีโมใดๆซึ่งตอนที่เขารับการรักษาเนี่ยการได้กลิ่นของเขามันหายไปตอนนั้นเขาก็ท้อแท้เพราะว่าเขาชอบการทำน้ำหอมอะไรอย่างนี้เนาะคือเขาสู้มากจริงแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งการได้กลิ่นของเขากลับมาเขาก็เลยทำเป็นแบรนด์ใหม่ของเขาที่ชื่อว่าโจเลิฟนะคะเพราะว่าลูกชายเขาตั้งให้นั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวประวัติของคุณโจมาโลนแล้วก็ในส่วนของหนังสือไทยอันนี้ทางสำนักพิมพ์ส่งมาให้จริงดีใจมากคือก่อนหน้านี้จริงอ่านหนังสือ Manifest เล่มแรกของเขาไปที่เป็นสีส้มแล้วจริงก็รู้สึกว่ามันอินสไปร์หลายๆอย่างแล้วอันนี้เขาเป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะเป็น Manifest Dive Deeper ซึ่งอันนี้มันมีแบบฝึกหัด
ใดๆอย่างนี้ด้วยจริงยังไม่มีเวลาอ่านแต่เดี๋ยวจะลองอ่านแล้วก็จดบันทึกใดๆที่เขามีให้นะคะเล่มสีส้มจริงมีรีวิวไว้อยู่ในหน้า IG นะคะไฮไลท์ที่ชื่อว่า Books ไปลองเช็คกันดูได้ Manifest มันไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบงมงายขนาดนั้นจริงๆมันคือไกด์ในการใช้ชีวิตของเราเป็นอีกท็อปิกที่อยากให้หลายๆคนลองอ่านศึกษาดูแล้วก็อันนี้นะคะ Harvard Business Review จริงๆตอนที่จริงอยู่มหาลัยเนี่ยคือจริงเรียนวารสารอินเตอร์ธรรมศาสตร์แต่ว่า BJM มันไม่มีเอกจริงก็เลยเรียนหลายๆอย่างปนๆกันซึ่งจริงก็เรียนพวกแบบ Marketing ใดๆเรียนโมเดลธุรกิจอะไรอย่างงี้มาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นฉะนั้นจริงก็เลยคิดว่าลองศึกษาเพิ่มจากในหนังสือก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าเล่มนี้ก็ขายดีอยู่นะดูจากสไตล์การอ่านหนังสือของจริงช่วงนี้แล้วก็น่าจะพอเดาได้เนาะว่าทิศทางของจริงจะไปในทางไหนชีวิตที่สงบสุขไปมันอาจจะน่าเบื่อฉะนั้นเราต้องมี challenge อะไรมามากขึ้นนะคะอ่านแล้วใจฟูมากฟังเลยเลือกสิไม่ได้เลยไม่อิ่มนะคะเลยเดี๋ยวจะชงเวย์กินจริงๆถ้ากินเวย์หลังออกกำลังกายมันก็เป็นการแบบช่วยเสริมกล้ามเนื้อใดๆแต่คือจริงชอบกินทุกอย่างก่อนออกกำลังกายแล้วหลังออกกำลังกายก็คือแค่ดื่มน้ำอย่างเดียวเพราะถ้าไม่กินก่อนออกกำลังกายรู้สึกไม่มีแรงกำลังกายกันวันนี้จริงมีเวลาค่อนข้างจำกัดปกติเวลาที่จริงเล่นเวทด้วยแล้วก็ไปคาร์ดิโอก็คือจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงแต่วันนี้น่าจะต้องตัดคลิปยาวก็เลยคิดว่าจะลงไปเดินลู่อย่างเดียวหัวเปียกไปหมดเลยถ้าใครตามจริงเมื่อ2 ปีที่แล้วจะเห็นว่าจริงวนเวียนกับทวายนิ่งเยอะมากตอนนี้จริงก็วนมาลูปเดิมนะคะหลังออกกำลังกายจริงชงอันนี้กินแล้วมัน refresh มากแล้วเหมือนเขาปรับปรุงรสชาติด้วยอันนี้ก็อร่อยกว่าเดิมนะคะแล้วก็แค่2 แคลส่วนนาฬิกานี้จริงซื้อมาขำๆนะเพราะว่าจริงคิดว่าจริงคงไม่ใช้ Apple Watch ก็เลยซื้ออันที่มันแบบราคาน่ารักจริงชอบที่มันมีร้านจีนที่ขายเป็นสายแบบ scrunchie เป็นยางรัดผมนี้เพราะว่าข้อมือจริงเล็กแล้วถ้าใส่แบบยางบางทีมันไม่อยู่อันนี้คือน้องแบบอยู่ทุกคนคือจริงออกกำลังกายเสร็จจริงกลัวจริงจะน็อกแล้วก็ไม่มีแรงตัดคลิปจริงก็เลยตัดคลิปไปเมื่อกี้อันนี้ก็ลบหน้าแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำนอนนะคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็อย่าลืมลบหน้าโอเคทุกคนและนี่ก็เป็น self care vlog วันนี้ของจริงนะคะคือจริงถ่ายตั้งแต่เช้าจนกลางคืนออกกำลังกายแล้วก็ตัดคลิปอีกก็เลยสลบไปเลยแต่ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ด้วยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย